ระบำจำปาพันปีเป็นการแสดงที่นำเอาอัตลักษณ์ที่โดดเด่นภายในชุมชนนั่นก็คือต้นจำปาพันปีมาต่อยอดยกระดับเป็นการแสดงเชิงสร้างสรรค์ซึ่งต้นจำปาพันปีที่พบในโรงเรียนพ่อขุนผาเมืองอุปถัมภ์นั้นเชื่อว่าเป็นสัญลักษณ์ของการแสดงความรักระหว่างพ่อขุนผาเมืองและพระนางสิงคราเทวีที่ทรงปลูกไว้ร่วมกันผู้ออกแบบชื่อรำและออกแบบชุดรำคือผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ตรียาการพรหมคำสังกัดสาขาวิชาพัฒนาสังคมมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์หัวหน้าโครงการและผู้ออกแบบท่ารำคือผู้ช่วยศาสตราจารย์ปาริชาติราจันนนท์สังกัดสาขาวิชานาฏศิลป์และการแสดงมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์